ความปั่นป่วนในทะเลแดงขวางการแก้ปัญหาเงินเฟ้อสหรัฐโอกาสเฟดปรับลดดอกเบี้ยน้อยลงจิมเครเมอร์นักวิเคราะห์จาก CNBC เตือนว่าความปั่นป่วนในทะเลแดงขัดขวางการแก้ปัญหาเงินเฟ้อสหรัฐต้นทุนขนส่งสูงขึ้นมากโอกาสเฟดปรับลดดอกเบี้ยน้อยลงสถานการณ์ทะเลแดงจึงมีผลต่อเศรษฐกิจสหรัฐกับเศรษฐกิจโลกวิเคราะห์สถานการณ์ล่าสุดชี้ว่าแม้เรือพาณิชย์ของสหรัฐกองทัพเรือสหรัฐที่มีอยู่มากมายยังคุ้มครองไม่ได้คาดว่าความปั่นป่วนจะยืดเยื้ออีกนานรัฐบาลไบเดนจะทำอย่างไรต่อไปหากวิธีการตอนนี้ไม่ได้ผล